เซอร์มากนะคะคุณผู้ชมอันนี้ได้รับการอนุเคราะห์จากคุณปัญญาด้วยค่ะคุณปัญญาลูกบ้านนี่แหละค่ะให้มานะคะคุณผู้ชมนะคะนี่นะคะก็ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ให้เอามานะคะเพื่อนๆเจ้าค่ะสุดยอดได้แล้วค่ะคุณผู้ชมขอตัวกันเด้อน้ำจิ้มมาแล้วเด้อค่ะมาแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ